น้ำเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่ซุปก้อนลงไปก่อนนะคะ2 ก้อนแล้วก็จะตามด้วยไก่นะคะอันนี้เป็นปีกไก่บนนะคะตามลงไปนี่ค่ะพอหม้อมันเริ่มเดือดเนาะมันก็จะมีฟองแล้วก็จะช้อนฟองออกก่อนนะคะการช้อนฟองออกก่อนจะทำให้น้ำซุปของเรานะคะใสน้ำซุปมันจะไม่ขุ่นเนาะถ้าเกิดว่าฟองพวกนี้มันยังอยู่เดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งฟองเขาก็จะมันก็จะดำอะค่ะช้อนออกก่อนนิดนึงถ้าเกิดฟองมันขึ้นมากแล้วก็ลดไฟลงนะคะใช้เป็นไฟกลางให้เขาเดือดค่อยๆนะคะไม่ต้องเดือดพล่านถ้าเดือดพล่านเนี่ยเดี๋ยวฟองก็จะตักขึ้นมาแล้วก็จะมีฟองขึ้นมาอีกเรื่อยๆต่อจากนั้นเราจะตามด้วยมันฝรั่งนะคะแครอทค่ะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็มะเขือเทศจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะคะนี่ค่ะต้มผ่านไปนะคะใช้เวลาประมาณ15 นาทีถือว่าสุกแล้วทุกอย่างเปื่อยหมดแล้วนะคะมะเขือเทศต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยออกรสชาติได้กลิ่นมาแล้วนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วเราจะปรุงรสนะคะเพราะว่าเราใส่ซุปก้อนแล้วก็ผักทุกชนิดที่เราใส่ลงไปอ่ะมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วนะคะเราก็จะเติมเครื่องปรุงไปอีกนิดหน่อยนะคะก็คือจะเป็นซีอิ๊วขาว2 ช้อนนะคะใส่มากไปก็เดี๋ยวน้ำซุปเขาจะดำนะคะก็ใส่แค่นี้พอแล้วแล้วก็เกลือนะคะสักประมาณ1 ช้อนชารสชาติถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะคะปิดฝาแล้วก็ตุ๋นต่อไปอีกประมาณ10 นาทีนะคะจนกว่าไก่จะเปื่อยเนาะนี่ไก่ก็เปื่อยแล้วนะคะถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะคะจะใส่ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งลงไปนะคะนั่นก็คือขึ้นฉ่ายนะคะนี่ถือว่าเรียบร้อยไปอีกแล้วเมนูหนึ่งนะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้มซุปมันฝรั่งนะคะใส่ปีกไก่บนนะคะอันนี้หรือว่าใครจะใช้เป็นน่องหรือเป็นส่วนปีกหรือเป็นส่วนไหนก็ได้นะคะแต่ขอให้ใช้เป็นส่วนที่ติดกระดูกเนาะมันจะให้ความกลมกล่อมแล้วก็เนื้อเขาจะไม่แข็งกระด้างนะคะก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยอย่าลืมติดตามเมนูอื่นๆของฟู้ดดี้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ